ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็ผ่าหาตึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถกายน้ำสาดยังมาใกล้ไปไหนก็ได้ตึงเปียตึงแฉะเจ็บหัวแต่